สวัสดีครับพบกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้กับมานาประจำวันแบบมานารายปีชื่อเรื่องขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับรัฐบาลอ่านพระคริสตธรรมคัมภีร์โรมบทที่13ข้อ1ถึง4ทุกคนต้องยอมตนเชื่อฟังผู้มีอำนาจปกครองเพราะไม่มีผู้ใดมีอำนาจเว้นแต่พระเจ้าได้ทรงสถาปนาผู้มีอำนาจต่างๆที่มีอยู่ล้วนได้รับการแต่งตั้งจากพระเจ้าฉะนั้นผู้ที่กบฏต่อผู้มีอำนาจก็กำลังกบฏต่อผู้ที่พระเจ้าได้ทรงสถาปนาและผู้ที่ทำเช่นนั้นจะนำโทษมาสู่ตนเองเพราะว่าผู้ปกครองบ้านเมืองนั้นไม่น่ากลัวสำหรับผู้ที่ทำถูกแต่น่ากลัวสำหรับคนที่ทำผิดท่านอยากจะพ้นจากความกลัวผู้มีอำนาจใช่ไหมถ้าเช่นนั้นก็จงทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วเขาจะชมเชยท่านเพราะเขาเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าเพื่อประโยชน์สุขของท่านแต่ถ้าท่านทำผิดก็จงกลัวเถิดเพราะเขาไม่ได้ถือดาบไว้เฉยๆเขาเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าเป็นตัวแทนของพระพิโรธที่จะนำการลงโทษมาสู่ผู้กระทำผิดคัมภีร์เน้นย้ำเพราะฉะนั้นก่อนสิ่งอื่นใดทั้งหมดข้าพเจ้าขอร้องพวกท่านให้วิงวอนอธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณเผื่อทุกคนเพื่อกษัตริย์ทั้งหลายและทุกคนที่มีตำแหน่งสูงเพื่อเราจะได้ดำเนินชีวิตอย่างสงบและมีสันติในทางของพระเจ้าและเป็นที่นับถือ1ทิโมธีบทที่2ข้อ1ถึง2พวกเราส่วนใหญ่คงจะเห็นด้วยกับอาจารย์เปาโลว่าเราจำเป็นต้องอธิษฐานเผื่อนักการเมืองแต่มีคนจำนวนมากพบว่าเป็นเรื่องยากที่จะขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับคณะรัฐบาลทั้งนี้เพราะความอายุติธรรมชั่วร้ายที่พวกเขาได้เห็นในวงการเมืองทั้งในระดับประเทศระดับท้องถิ่นทำให้รัฐบาลดูเหมือนจะเป็นคำสาปแช่งมากกว่าจะเป็นมหาพรและหรือพระพรพวกเขารู้สึกสงสัยว่าจะขอบคุณพระเจ้าในเรื่องอะไรในเรื่องการเมืองนี้ได้อย่างไรและเพื่ออะไรหากเรารู้สึกเช่นนี้ให้เราระลึกถึงท่านอาจารย์เปาโลมีชีวิตอยู่ช่วงสมัยภายใต้การปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ของโรมและโรมันและท่านพบว่ากฎหมายของพวกโรมันไม่แตกต่างจากพวกอาณาธิปไตยเราควรจะเตือนตัวเองด้วยว่าผลประโยชน์มากมายที่เราได้รับนั้นเป็นผลมาจากกฎหมายที่ดียกตัวอย่างเช่นหลายประเทศที่มีกฎหมายซึ่งให้ความคุ้มครองแก่เด็กคนต่างด้าวคนยากจนจากการกดขี่ข่มเหงทางด้านแรงงานแม้ว่าสภาพความเป็นจริงอาจไม่สมบูรณ์100%แต่หากปราศจากกฎหมายซึ่งเปลี่ยนไปด้วยความเมตตาสภาพก็คงเลวร้ายยิ่งกว่านี้เปาโลกล่าวว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงใช้รัฐบาลในการตัดสินผู้กระทำชั่วเราเห็นถึงการที่พระเจ้าทรงใช้ตำรวจและระบบความยุติธรรมมาควบคุมอาชญากรรมและป้องกันความไม่สงบเรียบร้อยยิ่งไปกว่านั้นอาจารย์เปาโลได้เรียกผู้นำทางการเมืองว่าผู้รับใช้ของพระเจ้าที่พระองค์ทรงใช้มาเพื่อการเป็นอยู่ที่ดีของเราหากเราหยุดคิดสักนิดเราจะพบเหตุผลที่ดีและจะขอบคุณพระเจ้าขณะที่เราอธิษฐานเผื่อคณะรัฐบาลของประเทศของเราบทกลจงอธิษฐานทูลขอเพื่อประเทศให้พ้นเหตุการณ์ร้ายๆที่รุมเร้าความอายุติธรรมในสังคมได้บรรเทาขอพระคุณพระเจ้าจะครอบครองและคุ้มครองข้อคิดวันนี้กล่าวว่าหากเราอธิษฐานเผื่อรัฐบาลของเรามากขึ้นเราก็จะขอบพระคุณพระเจ้ามากขึ้นสำหรับรัฐบาลของเราด้วยรักในพระคริสต์สวัสดีครับพบกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้กับมานาประจำวันแบบมานารายปีชื่อเรื่องขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับรัฐบาล